เสกพลังชีวิตใหม่ใน 36 วัน โดย The Yo Pro Inspire วันที่ 5 รู้เป้าหมายชีวิตเร็ว ยิ่งได้เปรียบ สวัสดีครับ เรายังอยู่ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะครับ ก็คือยังเชื่อมโยงไปถึงวันแรกๆของโปรเจกต์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายการเขียนเป้าหมายเนี่ยจึงค่อนข้างสำคัญนะครับ จริงๆแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยผมสามารถคุยกับคุณได้เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงหรือได้เป็นวันๆเลยก็ได้ มันมีเทคนิคปลีกย่อยแล้วก็ซอยย่อยยิบลงไปอีกนะครับ ตั้งแต่ระดับเป็นนักศึกษานักเรียนบุคคลธรรมดาทั่วไปจนกระทั่งคนที่ระดับต้องการจะประสบความสำเร็จแต่ละลำดับขั้นขึ้นไปจะมีวิธีการเป้าหมายและวิธีการคิดแตกต่างกันในเชิงรายละเอียดนะครับในเชิงรายละเอียดนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละครับที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าตั้งเป้าหมายกันก็เพราะว่าคือคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องมาแบบเขาเรียกอะไรอะมาโฟกัสว่าเฮ้ยพอตั้งเสร็จจะต้องมาเครียดทำมันให้ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งจะว่าไปผมเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับผมเคยคิดว่าโอ้โหชีวิตทำไมคุณจะต้องไปหมกมุ่นเคร่งเครียดอะไรกันขนาดนั้นนะครับปล่อยให้ชีวิตมันไร้สาระสัพเพเหระบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดครับก็ได้รับการตีกรอบเข้ามานะครับว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยคุณสัพเพเหระได้เป็นครั้งคราวนะแต่ว่าสัพเพเหระแต่คุณต้องมีหมุดปลายทางว่าคุณจะเดินไปยังไงนั่นก็คือวิธีการตั้งเป้าหมายครับและในบทนี้เราจึงมาเรียนรู้กันว่ายิ่งคุณรู้เป้าหมายของตัวเองชัดเจนหรือว่าเร็วมากน้อยแค่ไหนเนี่ยคุณได้เปรียบกับคนอื่นมากเท่านั้นอันนี้ผมขอยกตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จแบบระดับยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับอย่างคนแรกวงศาสตร์เล่นเปียโนตั้งแต่5ปีครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับเล่นเปียโนตั้งแต่5ปีแล้วสุดท้ายคือกลายเป็นบุคคลที่แต่งเพลงเองอะไรเองมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับคุมวงเองมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึง10ขวบด้วยซ้ำไปนะครับหรือไทเกอร์วูดนะครับเริ่มฝึกเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุ10ขวบนะครับในขณะที่คนอื่นยังแบบเล่นวิ่งเล่นส่งหนังสือพิมพ์ยังทำอะไรกันไทเกอร์วูดเริ่มฝึกพัดกอล์ฟแล้วก็ฝึกตัวเองกันมานะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เองเหมือนกันนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์นี่ก็ขายของตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบนะครับคือขายหนังสือพิมพ์ขายน้ำอัดลมพออายุ 12-13 ขวบนี่เขาเริ่มไปซื้อเกมเหรียญหยอดตู้นะฮะมาลงทุนแล้วนะฮะคือพอคุณรู้ว่าคุณมีความสุขกับอะไรคุณมีเป้าหมายชีวิตกับอะไรเนี่ยคุณย่อมได้เปรียบคนที่ทำตัวไร้สาระสัพเพเหระหรือเล่นไปแบบเด็กๆอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้นะครับผมจะบอกเสมอว่าเขาจะมีความชีวิตความเป็นเด็กเนี่ยแบบสั้นมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาได้เจอในวัยเด็กก็คือว่ากระบวนการคิดแบบผู้ใหญ่กระบวนการคิดแบบมีเป้าหมายนะครับสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เขาได้เปรียบและประสบความสำเร็จทุกวันนี้นะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าแม้แต่ไทเกอร์วูดเองนะครับหรือว่าคนประสบความสำเร็จหลายๆคนนะครับเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังไม่ถึง30ปีด้วยซ้ำไปก็เรียกได้ว่าเจองานที่รักเจองานที่ชอบตั้งแต่อายุยังไม่ถึง30แล้วถ้าเกิดคุณบอกว่าคนทั่วไปเกษียณ60เขาใช้ชีวิตตั้งแต่30ถึง60แบบเที่ยวก็เบื่อคือตอนนั้นนะครับที่เขาจะเล่นแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสมน้ำสมเนื้อแถมมีรายได้เข้ามาทำให้เขาใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่มากกว่าการที่คนคนหนึ่งเสียเวลาเล่นเสียเวลาพัฒนาตัวเองแบบเด็กๆตั้งแต่อายุ10กว่าจนมาถึง20แล้วคุณมาขมักเขม้นคร่ำเครียดอายุ20ไปจนถึง60พอหลังอายุ60คุณก็ไม่มีเวลาใช้ชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือข้อได้เปรียบนะครับที่ยกตัวอย่างกันมาให้เห็นภาพได้ง่ายๆแล้วก็ให้เข้าใจง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณลองกลับไปทบทวนบทเรียนของตัวเองซิว่าเป้าหมายของตัวเองตั้งแต่ปีใหม่มานั้นชัดเจนพอหรือยังนะครับถ้ายังลองกลับมาถามตัวเองใหม่อีกรอบนะครับ The Yo Pro Inspire
สร้างชีวิตใหม่ได้ใน1 ปีสวัสดีครับ